เรามีความยินดีที่จะแจ้งให้คุณทราบว่าชนาธิปได้ตัดสินใจย้ายไปคาวาซากิฟอนเตเล่อย่างสมบูรณ์ถึงทุกคนผมต้องขอโทษที่ย้ายออกจากฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรมันเป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมกับการได้ลงเล่นฟุตบอลที่นี่ในช่วง4ปีที่ผ่านมาผมอยากจะขอบคุณประธานสโมสรผู้จัดการทีมโค้ชทีมงานและแฟนบอลทุกคนที่ให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นเสมอมาการย้ายไปคาวาซากิฟอนเตเล่ผมจะทำให้ดีที่สุดด้วยการนำประสบการณ์จากคอนซาโดเร่ออกไปสู้ในฐานะชาวฮอกไกโดขอให้ทุกคนติดตามและสนับสนุนผมต่อไปภายหลังจากการประกาศอย่างเป็นทางการของสโมสรภายหลังที่ทุกคนรู้ว่าหลังจากวินาทีนี้ชนาธิปจะกลายเป็นตำนานให้กับสโมสรอันเป็นที่รักของพวกเขาและนี่คือข้อความและคำขอบคุณจากแฟนบอลคอนซาโดเร่ซัปโปโรที่ทุกคนมอบให้ชายที่ชื่อชนาธิปสงกสินขอบคุณมันเรียบง่ายแต่คำนี้คำเดียวนั่นแหละแทนความรู้สึกขอให้โชคดีที่คาวาซากิขอบคุณในฐานะพลเมืองฮอกไกโดฉันร้องไห้ขอให้โชคดีแม้ว่าคุณจะไปคาวาซากิฉันจะสนับสนุนคุณตลอดไปชนะที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวฮอกไกโดในคอนซาโดเร่ขอบคุณรู้สึกเหงาแต่ก็ดีใจที่คุณพูดว่าในฐานะพลเมืองแต่จงทำให้ดีที่สุดในคาวาซากิขอบคุณไม่ต้องสงสัยได้ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นอันเป็นที่รักของคาวาซากิผมรู้สึกขอบคุณผู้เล่นที่มีเซนส์ในการเล่นฟุตบอลและเป็นที่รักของสโมสรและกองเชียร์ขอบคุณที่ให้ฉันเห็นมุมมองใหม่และขอบคุณที่มอบของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ให้กับซัปโปโรด้วยทัศนียภาพที่กล่าวกันว่าดีที่สุดในญี่ปุ่นชีวิตฟุตบอลที่ไม่เสียใจสำหรับชนามันคือชีวิตของชนาขอบคุณในฐานะพลเมืองนายคือผู้ชนะจะขอโทษทำไมถ้าฉันคือคุณก็แค่ขอบคุณที่ใหม่ของคุณมันทำให้ฉันคิดถึงความท้าทายและการสนับสนุนขอบคุณค่ะคุณชนะขอบคุณชนาทิปนักเตะของซัปโปโรฉันจะสนับสนุนคุณต่อไปเพราะคุณคือพลเมืองของเราขอบคุณชายที่มีทักษะฟุตบอลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของคอนซาโดเร่ซัปโปโรและเป็นที่รักของแฟนบอลมากที่สุดขอบคุณมากฉันยังตั้งตารอดูความท้าทายในคาวาซากิของคุณขอบคุณมันเหงาแต่ก็ขอขอบคุณชนาฉันต้องการให้คุณระวังอาการบาดเจ็บของคุณและเปล่งประกายในคาวาซากิขอบคุณชนาขอบคุณชนาที่ทำให้ฉันชอบคอนซาโดเร่และฟุตบอลแม้ว่าชนาจะไปคาวาซากิฉันก็จะยังคงสนับสนุนคุณต่อไปขอบคุณชนาขอบคุณฉันเหงาแต่ฮอกไกโดดูเหมือนจะเป็นหนึ่งในบ้านเกิดของชนาคาวาซากิซังจะมีบทบาทอย่างแข็งขันในการเล่นที่น่าตื่นเต้นและเขาควรจะกลายเป็นคนดังอีกครั้งจากบุคลิกของเขาขอบคุณสำหรับความเมตตาจากคุณเมื่อเราพบกันในสนามบอลโชคดีไม่มีการบาดเจ็บขอบคุณค่ะชนาฉันภูมิใจในนักรบของฉันขอบคุณฉันจะไม่มีวันลืมความรักของชนาที่มีต่อฮอกไกโดเราเชียร์คุณต่อไปจากใจขอบคุณฉันชอบชนาฉันอยากให้คุณเปล่งประกายต่อไปโดยไม่บาดเจ็บขอบคุณมากชนาขอบคุณสำหรับทุกอย่างโชคดีในฤดูกาลหน้าขอบคุณฉันเหงามากขอบคุณทุกรอยยิ้มขอบคุณชนาขอบคุณชนาขอบคุณที่ทิ้งความทรงจำดีๆเอาไว้ที่ฮอกไกโดคาวาซากิฟอนเตเล่นั้นไม่ต้องพูดถึงฟุตบอลเลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ดีมากๆ
แต่ในฐานะบุคคลแล้วมันน่าดึงดูดยิ่งกว่าเดิมดังนั้นโปรดจับตาดูให้ดีขอบคุณชนาขอบคุณคอนซาโดเร่ฉันรู้สึกตื่นเต้นมากเงาที่จะมองไม่เห็นด้านตลกอีกต่อไปแต่ได้โปรดทำให้ดีที่สุดฉันรักคุณตลอดเวลาอย่าลืมมาที่ฮอกไกโดคอนซาโดเร่ซัปโปโรขอบคุณมากคิดถึงชนากับชนาจังฉันอยากให้คุณทำให้ดีที่สุดในคาวาซากิแต่แมทกับซัปโปโรมันไม่ง่ายนะซูเปอร์สตาร์ผู้ยิ่งใหญ่มาหลังจากการเข้าร่วมทีมในปี2560กี่เกมที่ได้รับการบันทึกจากชนาฉันจะไม่มีวันลืมการเลี้ยงลูกที่ทำให้ทางนิกุจิของคาวาซากิในลูวันคัพ2019รอบชิงชนะเลิศโปรดส่องแสงแม้ว่าคุณจะเข้าสู่คาวาซากิขอบคุณที่มาที่ฮอกไกโดคอนซาโดเร่ซัปโปโรสิ่งนี้สามารถพูดได้สำหรับผู้เล่นทุกคนที่มีส่วนร่วมจนถึงตอนนี้คุณเป็นผู้เล่นหลักตั้งแต่เข้ามาร่วม J1 ขอบคุณต่อไปคุณต้องต่อสู้เราจะเป็นคู่แข่งกันนั่นคือคำขอบคุณชนาขอบคุณฉันขอโทษที่ออกจากฮอกไกโดคอนซาโดเร่ซัปโปโรครั้งนี้ฉันไม่เสียใจโปรดระวังอาการบาดเจ็บและพยายามบินจากคาวาซากิไปยุโรปให้ดีที่สุดขอบคุณรู้ว่าสักวันจะต้องมาแต่ก็ยังเจ็บปวดและเดียวดายในฐานะผู้สนับสนุนฉันดีใจที่เวลาในซัปโปโรมีความสำคัญต่อชนะเช่นกันขอบคุณและฉันจะไม่มีวันแพ้ในครั้งต่อไปที่เราเจอกันขอบคุณพูดตามตรงฉันเหงาเหงามากๆแต่ความรู้สึกสนับสนุนชนะไม่เปลี่ยนเลยฉันภูมิใจในตัวชนะที่ได้รับเลือกจากทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในวันนี้ฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนคุณยกเว้นการแข่งขันกับคอนซะดังนั้นได้โปรดทำให้ดีที่สุดในญี่ปุ่นและเอเชียและแสดงศักยภาพของคุณสำหรับชนะอย่างเต็มที่ขอบคุณสำหรับชนะและฉันแน่ใจว่าคาวาซากิจะชอบบุคลิกและการเล่นของชนะฉันอยู่ห่างจากฮอกไกโดแต่หัวใจของฉันเป็นพลเมืองคนที่ชอบฮอกไกโดคือชาวฮอกไกโดคุณจะไม่แพ้คาวาซากิเลยขอบคุณขอบคุณชนาขอบคุณที่มาที่คอนซาโดเร่ฉันช็อกมากเพราะคิดว่าจะได้เห็นเขาลงเล่นที่คอนซาโดเร่อีกครั้งในปีนี้แต่ฉันจะสนับสนุนคุณต่อไปให้คุณไปยุโรปและกับ ACL ขอบคุณฉันสนับสนุนคุณแม้ว่าคุณจะย้ายไปคาวาซากิเล่นให้เต็มที่เมื่อคุณได้ถูกคัดเลือกให้ลงเล่นใน ACL ขอบคุณฉันเหงามากทั้งในแง่ของการเล่นและในแง่ของผู้เล่นที่ทุกคนรักแต่ถ้าชนามีความปรารถนาแรงกล้าพวกเราก็จะเชียร์คุณขอบคุณมากจนถึงตอนนี้ฉันรอคอยที่จะเห็นคุณอีกครั้งขอบคุณในที่สุดชนาก็จากไปฉันจะไม่มีวันลืมการเล่นสุดยอดของชนาและรอยยิ้มที่สดใสโปรดทำให้ดีที่สุดแม้ว่าคุณจะไปคาวาซากิขอบคุณชนาทิพย์ขอบคุณครอบครัวของพวกเราขอบคุณมากสำหรับการมาฮอกไกโดไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนชนาคุณคือครอบครัวของพวกเราตลอดไปฉันเหงามากฉันเกลียดความรู้สึกแบบนี้จริงๆฉันต้องการให้คุณพยายามมากขึ้นขอให้โชคดีชนาและฉันจะคอยสนับสนุนคุณเสมอขอบคุณขอบคุณฉันจะไม่ลืมการเล่นของชนาโปรดทำให้ดีที่สุดที่ฟอนตาเล่ขอบคุณฉันเหงาแต่ฉันจะสนับสนุนคุณต่อไปฉันอธิษฐานขอให้ประสบความสำเร็จที่ฟอนตาเล่โชคดีชนาขอบคุณมากสำหรับ4ปีครึ่งแม้ว่าฉันจะวุ่นวายอยู่รอบๆตัวคุณแต่ความทรงจำรอยยิ้มกับภรรยาและได้ถ่ายรูปกันกับคุณนั้นมีค่ามากฉันจะสนับสนุนคุณแม้ว่าคุณจะอยู่ที่คาวาซากิขอบคุณชนาขอบคุณมากค่ะตอนเห็นชนะเล่นบอลครั้งแรกรู้สึกฟินมากและประทับใจแม้แต่แมตช์ที่แข่งขันกับคาวาซากิคุณมีส่วนสำคัญเสมอในการสร้างเกมของซัปโปโรขอให้โชคดีชนะขอบคุณมากขอบคุณชนะทิพย์จนถึงตอนนี้และฉันหวังว่าคุณจะพยายามทำให้ดีที่สุดต่อไปโดยเฉพาะในแมตช์กับคอนซาโดเร่ขอบคุณฉันต้องการให้คุณภูมิใจเพราะคุณจะได้รับการยอมรับจากแชมป์คุณไม่จำเป็นต้องขอโทษ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากกว่าที่ทำให้เห็นถึงความสนุกของฟุตบอลแต่สักวันฉันอยากจะพบคุณอีกครั้งที่ซัปโปโรขอบคุณคุณไม่จำเป็นต้องขอโทษสำหรับโอกาสที่จะก้าวเข้ามากำมันไว้แน่นๆแม้ว่าสถานการณ์จะแตกต่างออกไปแต่ฉันจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนเกมอื่นนอกเหนือจากคอนซะที่เราต้องชนะขอบคุณชนะที่คุณรักคอนซาคุณช่วยทำให้แฟนๆยิ้มเยอะๆแม้กระทั่งที่ฟอนตาเล่โปรดใช้ความระวังเมื่อคุณมาคอนซาขอบคุณชนะที่มาคอนซาโดเร่ชนะเติบโตที่คอนซาโดเร่ฉันซาบซึ้งจริงๆไปให้ถึงจุดสูงสุดของเอเชียกับคาวาสกิขอบคุณอาจเป็นผู้เล่นที่ทำให้ฉันเหงาที่สุดที่เคยย้ายทีมออกไปแต่มันก็เป็นฟุตบอลขอบคุณขอบคุณชนาขอบคุณที่มาซัปโปโรฉันรู้สึกเหงาแต่ฉันสนับสนุนความสำเร็จของคุณที่คาวาสกิสู้ชนาขอบคุณกับคำว่าในฐานะพลเมืองฉันมีความสุขมากฉันจะยิ้มต่อไปแบบชนาเมสซี่เจขอบคุณขอบคุณที่มาที่คอนซะชนาจะยังคงเป็นผู้เล่นคนโปรดของฉันต่อไปคุณจะเป็นจ่าฝูงของบอลระดับเอเชียอย่างแน่นอนขอบคุณขอบคุณชนาทิพย์ที่ทำให้คอนซาโดเร่ตื่นเต้นทั้งในและนอกสนามขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณขอบคุณกองเชียร์คอนซาโดเร่ฝากให้ชนาฉันรักคุณมากขอบคุณบอกฉันเกี่ยวกับชนาโปรดบอกว่ามันไม่จริงขอบคุณขอบคุณการเล่นของชนาที่ทำให้ฉันติดเจลีกและฮอกไกโดคอนซาโดเร่ซัปโปโรฉันตกหลุมรักฟุตบอลและมันเปลี่ยนชีวิตฉัน180องศาขอบคุณชนาขอบคุณชนาทิพย์นักเตะของคอนซาโดเร่ซัปโปโรฉันจะสนับสนุนคุณต่อไปเพราะคุณคือพลเมืองของเราขอบคุณมันเหงาฉันรอคอยความสำเร็จของคุณในคาวาสกิขอบคุณชนาคุณจะย้ายไปคาวาสกิรู้สึกเหงาแต่จะคอยให้กำลังใจขอบคุณสำหรับ4ปี6เดือนขอบคุณก็ฉันเหงาฉันภูมิใจในตัวชนาของซัปโปโรขอบคุณฉันเหงาแต่ฉันกระตือรือร้นฉันตั้งตารอคุณที่คาวาสกิขอบคุณสำหรับ4ปีที่ผ่านมาขอบคุณมันเหงาเมื่อมีการประกาศอย่างเป็นทางการขอบคุณขอให้โชคดีในคาวาสกิระหว่างอาการบาดเจ็บขอบคุณสำหรับ4ปีและขอแสดงความดีขอบคุณซัปโปโรและคาวาสกิขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณได้มอบให้ฉันชอบมันฉันภาวนาให้คุณประสบความสำเร็จในโลกใบใหม่ขอบคุณมีส่วนร่วมในฟอนตาเล่ในฐานะพลเมืองขอบคุณขอบคุณชนาฉันจะยังสนับสนุนชนาในคาวาสกิด้วยขอบคุณอย่างที่คาดไว้มันใช้งานไม่ได้อีกต่อไปตลอดทั้งฤดูกาลพูดตรงฉันคิดว่าเป็นเวลาที่ดีสุดในการขายและชนาคุณเป็นซุปเปอร์สตาร์อย่างแน่นอนโดยเฉพาะความแข็งแกร่งของคุณในทุกๆด้านขอบคุณที่มาฮอกไกโดขอบคุณด้วยร่างกายที่แตกต่างเขาจะใช้ความกล้าหาญของเขาเขาอารมณ์ดีและเขามอบรอยยิ้มแก่ฉันสมกับเป็นพระเจ้าจริงๆสู่โลกใหม่และความฝันยุโรปของคุณยินดีต้อนรับขอบคุณชนาขอบคุณที่ทำให้คอนซาโดเร่มีชีวิตชีวาที่ยอดเยี่ยมมากมายคุณจะภูมิใจในฮอกไกโดต่อไปขออวยพรให้คุณประสบความสำเร็จที่ฟอนตาเล่ขอบคุณนักเตะที่ดีที่สุดทั้งในฐานะผู้เล่นและในฐานะบุคคลฉันคิดว่ามันวิเศษมากที่สุดมีผู้เล่นที่มีความรู้สึกแบบนั้นต่อผู้คนที่สนับสนุนเขาขอให้โชคดีในคาวาสกิชนาทิพย์ขอบคุณมาจนถึงตอนนี้หากไม่มีชนาคอนซะในปัจจุบันจะไม่มีวันเกิดขึ้นและเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีการสนับสนุนมากที่สุดในการไม่ว่าคุณจะไปคาวาสกิหรือทีมไหนผมก็จะสนับสนุนคุณเสมอและคำขอบคุณสุดท้ายครับขอบคุณมากจนถึงตอนนี้หากไม่มีชนาคอนซาในปัจจุบันจะไม่มีวันเกิดขึ้นและเขาเป็นหนึ่งในคนที่มีส่วนสนับสนุนมากที่สุดในการเล่น J1
ไม่ว่าคุณจะไปคาวาสกิหรือทีมไหนผมก็จะสนับสนุนคุณเสมอขอขอบคุณชนะทิพย์ครับที่ทำให้ตัวผมเองและแฟนบอลชาวไทยมีความสุขมากขนาดนี้ครับได้เห็นคำขอบคุณได้เห็นคำพูดของแฟนบอลญี่ปุ่นที่บอกกับชนะทิพย์มันทำให้เราภูมิใจมันทำให้เรารักในตัวของเขาครับขอบคุณที่มอบความสุขกับแฟนบอลชาวไทยขอบคุณจากหัวใจขอบคุณชนะทิพย์